จ้าชายที่เคยฆ่าพี่น้องและญาติวงของตนเองเพื่อขึ้นครองบัลลังก์ราชาที่เคยมีคุกทรมานนักโทษโดยวิธีโหดเหี้ยมจนคนเรียกมันว่านรกของอโศกและราชาคนเดียวกันนี้ที่ต่อมากลายเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดผู้หนึ่งในประวัติศาสตร์อินเดียผู้ที่ทำให้พระพุทธศาสนาเดินทางเผยแผ่ไปทั่วแดนเรื่องนี้คือเรื่องราวของพระเจ้าอโศกมหาราชเล่าเรื่องนี้ก็ต้องย้อนไปภายหลังพระพุทธศาสนาอย่างรากลึกอย่างมั่นคงมาเป็นเวลากว่า200ปีณอนุทวีปอินเดียพระเจ้าจันทรคุปผู้เป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์โมริยะเสริมสร้างจักรวรรดิโดยตั้งต้นที่เมืองตักกศิลาทำสงครามชิงเมืองเล็กเมืองน้อยต่างๆรวบรวมแผ่นดินอินเดียได้สำเร็จจนกลายเป็นจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ในเวลาต่อมาโดยมีเมืองปาตาลีบุตรเป็นศูนย์กลางเวลานั้นอารยธรรมอันรุ่งเรืองก็ได้แผ่ไพศาลผู้คนคึกคักมากมายภายหลังพระเจ้าจันทรคุปได้สวรรคตลงพระโอรสพระนามว่าพระเจ้าพินทุสารจึงได้ขึ้นของราชสมบัติสืบต่อมาณเรือนพราหมณ์แห่งหนึ่งในนครจำปาได้มีบุตรีของพราหมณ์นามว่าทันมาซึ่งเป็นหญิงสาวที่งดงามกว่าผู้ใดในแว่นแคว้นนั้นพราหมณ์ได้ให้โหรทั้งหลายพยากรณ์ดวงชะตาธิดาของตนซึ่งบรรดาโหรต่างก็มีความเห็นตรงกันว่าดวงชะตาของนางทันมาจะมีคู่ครองเป็นวรรณกษัตริย์ผู้ปกครองและนางจะมีโอรส2 พระองค์โดยองค์หนึ่งจะได้เป็นมหาราชาผู้ยิ่งใหญ่ปกครองทวีปทั้ง4เมื่อพราหมณ์ได้ฟังก็รู้สึกพึงพอใจและปลื้มปิติยิ่งนักพอลองไตร่ตรองดูก็คิดว่าจะพาธิดาของตนไปถวายพระเจ้าพินทุสารณนครปาตาลีบุตรเพื่อให้คำทำนายนั้นเป็นจริงเมื่อพราหมณ์และนางทันมาผู้เป็นบุตรีเดินทางไปถึงพระราชวังด่านแรกที่ได้เจอคือบรรดานางสนมทั้งหลายของพระเจ้าพินทุสารพวกนางเห็นว่านางทันมามีรูปโฉมงดงามเกรงว่าพระเจ้าพินทุสารจะโปรดปรานนางมากกว่าพวกตนจึงให้นางทันมาไปเป็นเจ้าพนักงานตัดผมและดูแลเรื่องความงดงามทางร่างกายของพระเจ้าพินทุสารแทนแต่โชคชะตาของหญิงสาวที่จะได้ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งพระมเหสีพระเจ้าพินทุสารที่รับการถวายงานในทางช่างผมและเครื่องแต่งกายเกิดโปรดปรานนางทันมาขึ้นมาจึงได้แต่งตั้งนางเป็นพระมเหสีนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาภายหลังจากนั้นไม่นานพระนางทันมาก็ตั้งพระครรภ์ขึ้นจนล่วงเข้าสู่เวลา9 เดือนพระนางก็ได้ประสูติพระโอรสสมบูรณ์แข็งแรงโดยพระราชกุมารนั้นได้รับพระราชทานชื่อว่าอโศกราชกุมารด้วยเหตุที่ระหว่างพระนางทันมาประสูติพระโอรสนั้นปราศจากความเจ็บปวดและความเศร้าโศกใดๆทุกประการการเวลาผ่านไปอโศกราชกุมารได้เติบโตขึ้นมาภายในพระราชวังเนื่องจากพระเจ้าพินทุสารได้มีพระมเหสีและพระโอรสหลายพระองค์ด้วยการชิงดีชิงเด่นจึงเกิดขึ้นเพราะบรรดาพระมเหสีทั้งหลายต่างก็อยากให้โอรสของตนได้มีโอกาสขึ้นครองราชย์โดยเฉพาะเจ้าชายสุมาณะพระเชษฐาต่างพระมารดาที่จะคอยหาเหตุให้ร้ายเจ้าชายอโศกเสมอนานวันเข้าความโปรดปรานที่พระเจ้าพินทุสารมีต่อเจ้าชายอโศกจึงลดน้อยลงจนวันหนึ่งพระเจ้าพินทุสารเห็นว่าเจ้าชายอโศกเจริญวัยพอที่จะไปร่ำเรียนวิชาได้แล้วจึงได้ให้ส่งให้ไปเรียนวิชาที่แดนไกลถึงเมืองตักกศิลาซึ่งเป็นเมืองแห่งศูนย์กลางการศึกษาของชมพูทวีปเจ้าชายอโศกได้เดินทางไปร่ำเรียนพร้อมด้วยบุตรของอำมาตย์เมื่อไปถึงสำนักวิชาได้ทำการฝากตัวกับอาจารย์สิงหเทวะแล้วเล่าเรียนศิลปะวิทยาอย่างแตกฉานไม่ว่าจะเป็นวิชาการต่อสู้การวางแผนยุทธศาสตร์การรบที่ชัยสงครามวิชาปกครองบ้านเมืองจน5 ปีผ่านไปเจ้าชายอโศกที่ร่ำเรียนจนสำเร็จวิชาก็เดินทางกลับนครปาตาลีบุตรพระเจ้าพินทุสารถึงแม้จะไม่โปรดเจ้าชายอโศกมากนักแต่ก็ดีใจที่พระโอรสเรียนสำเร็จกลับมาเป็นกำลังของบ้านเมืองเวลาต่อมาที่นครตักกศิลาเกิดการกบฏแข่งเมืองขึ้นครั้งใหญ่พระเจ้าพินทุสารมีรับสั่งให้เจ้าชายสุมาณะยกทัพไปปราบปรามเจ้าชายสุมาณะยกทัพไปแล้วได้บุกเข้าโจมตีกองกำลังกบฏของตักกศิลาแต่เกิดพลาดท่าบาดเจ็บจนต้องถอยทัพกลับไปพระเจ้าพินทุสารเห็นดังนั้นจึงมีรับสั่งให้เจ้าชายอโศกยกทัพไปรบแทน
ก่อนเข้าโจมตีเจ้าชายอโศกได้วางแผนกลยุทธ์จัดทัพเป็นอย่างดีด้วยความปรีชาสามารถของเจ้าชายอโศกจึงทำให้ทัพกบฏถูกปราบปรามลงอย่างง่ายดายกองทัพปาตาลีบุตรจึงมีชัยกลับไปแต่หลังจากชนะศึกเมืองตักกศิลากลับมาพระเจ้าพินทุสารกลับแต่งตั้งเจ้าชายสุมนาขึ้นครองเมืองตักกศิลาและให้เจ้าชายอโศกไปปกครองเมืองอุเชนีในแคว้นอวันตีที่อยู่ห่างไกลออกไปแทนโดยพระเจ้าพินทุสารหมายจะให้เจ้าชายสุมนะเป็นผู้ครอบครองราชสมบัติแห่งเมืองปาตาลีบุตรต่อจากพระองค์เจ้าชายอโศกจึงต้องออกเดินทางไกลอีกครั้งในช่วงพระชนมายุ17พรรษาเพื่อไปปกครองเมืองอุเชนีเจ้าชายอโศกเดินทางไปถึงกรุงอุเชนีที่ในตอนนั้นจัดงานเทศกาลรื่นเริงอยู่พอดีเจ้าชายหนุ่มก็ได้พบกับหญิงสาวเบญจกัลยาณีผู้หนึ่งนามว่านางเวทิสาเจ้าชายอโศกถูกตาต้องใจนางเป็นอย่างมากจึงได้ทำการสู่ขอนางเวทิสาจากบิดาของนางที่เป็นเศรษฐีใหญ่ในเมืองและมีการอภิเษกสมรสขึ้นหลังจากพระนางเวทิสามาเป็นชายาคู่บารมีของเจ้าชายอโศกได้ไม่นานก็มีพระประสูติการพระโอรสพระนามว่าเจ้าชายมหินทะและมีพระธิดาคือเจ้าหญิงสังฆมิตตาเจ้าชายอโศกได้ปกครองกรุงอุเชนีและใช้ชีวิตครองเรือนอย่างสงบร่มเย็นเรื่อยมาการเวลาผ่านไปพระเจ้าพินทุสารซึ่งมีพระชราภาพลงและเกิดอาการประชวรในขณะนั้นพระอาการเพียบหนักใกล้สวรรคตเต็มทีพระเจ้าพินทุสารได้รับสั่งกับอัครเสนาบดีที่เข้าเฝ้าใกล้แท่นพระบรรทมใกล้ชิดว่าเราปรารถนาที่จะมอบราชสมบัติแก่สุมาณะขอให้ท่านจัดคนไปรับสุมาณะมาเฝ้าเราบัดนี้และขอให้อโศกที่ปกครองกรุงอุเชนีไปครองนครตักกศิลาแทนอัครเสนาบดีที่ได้ฟังรับสั่งก็คุ้นคิดหนักถวายบังคมลาเดินออกมาแล้วตัดสินใจครั้งสำคัญโดยการเปิดประชุมเหล่าขุนนางราชมนตรีให้มาพร้อมกันที่ท้องพระโรงอัครเสนาบดีเมื่อเห็นเหล่าขุนนางมาพร้อมกันแล้วก็กล่าวว่าบัดนี้พระเจ้าพินทุสารได้มีรับสั่งจะให้เจ้าชายสุมาณะขึ้นของราชสมบัติสืบต่อพวกท่านทั้งหลายเห็นเป็นประการใดเห็นควรว่าใครเหมาะสมในการครองราชสมบัติให้มั่นคงสถาพรสืบไปบรรดาขุนนางราชมนตรีทั้งหลายก็ถกเถียงให้ความเห็นต่างๆนานาจนในที่สุดก็ได้ข้อสรุปอัครเสนาบดีจึงประกาศการท้องพระโรงว่าผลการลงมติของขุนนางราชมนตรีแห่งเมืองปาตาลีบุตรเห็นควรว่าให้เจ้าชายอโศกขึ้นครองราชสมบัติสืบไปพระเจ้าพินทุสารที่นอนประชวรบนแท่นบรรทมได้ยินขุนนางคนหนึ่งมารายงานว่ามติของเหล่าขุนนางให้เจ้าชายอโศกขึ้นครองราชสมบัติแทนก็ทรงปวดร้าวและเจ็บช้ำในจิตใจเนื่องจากผิดหวังจากการที่ต้องการให้เจ้าชายสุมาณะครองราชสมบัติจึงทรงสวรรคตลงในวันนั้นเองเจ้าชายสุมาณะเมื่อได้ยินข่าวที่แพร่สะพัดไปว่าบัดนี้บรรดาขุนนางตกลงใจยกบัลลังก์ให้กับเจ้าชายอโศกก็เกิดความพิโรธขึ้นสั่งให้เตรียมไพร่พลจะเสด็จไปชิงบัลลังก์คืนกลับมาฝ่ายเจ้าชายอโศกที่ทรงทราบข่าวแล้วเช่นกันก็ตั้งพระทัยว่าบัลลังก์นี้ต้องเป็นของข้าใครจะขวางข้าเดินขึ้นบัลลังก์นี้ไม่ได้พร้อมรับสั่งจัดทัพเมื่อเตรียมพร้อมแล้วก็ยกพลออกไปทำศึกทันทีเจ้าชายอโศกที่ยกไพร่พลไปถึงเมืองปาตาลีบุตรก่อนก็คิดว่าต้องกำจัดเสี้ยนน้ำทั้งหมดจึงเข้าห้ำหั่นบรรดาพี่น้องต่างมารดาและพระประยุรญาติถูกสังหารรวมกันนับร้อยพระองค์แผ่นดินนองเลือดไปทั่วเจ้าชายอโศกละเว้นพี่น้องไว้เพียงพระอนุชาที่ร่วมพระมารดาไว้พระองค์เดียวเจ้าชายสุมาณะที่ยกทัพมาถึงก็ต่อสู้กับเจ้าชายอโศกที่รอท่าอยู่แล้วการทำศึกครั้งนั้นได้เข้าต่อสู้กันอย่างดุเดือดและเป็นเจ้าชายอโศกได้รับชัยชนะในครั้งนี้และประหารเจ้าชายสุมาณะลงในที่รบนั่นเองวันเดียวกันนั้นพระนางสุมาณาเทวีภรรยาของเจ้าชายสุมาณะจึงท้องแก่จวนคลอดแล้วเมื่อได้ทราบข่าวว่าเจ้าชายสุมาณะสิ้นพระชนม์ในที่รบจึงเกรงว่าราชภัยจะมาถึงตนและบุตรจึงปลอมตัวแต่งกายอย่างสามัญชนลอบหนีออกจากวังมาแล้วเดินไปจนถึงหมู่บ้านคนจันทานเทวดาที่สิงสถิตอยู่ที่ต้นนิโครธสงสารพระนางจึงเนรมิตศาลาที่พักพระนางสุมาณาเทวีเห็นศาลาว่างจึงเข้าไปอาศัยพักเหนื่อยแล้วก็คลอดลูกชายออกมาณศาลาแห่งนี้พระนางจึงตั้งชื่อลูกว่านิโครธตามชื่อต้นไม้นั้นทั้งสองแม่ลูกจึงอาศัยอยู่บริเวณนั้นเรื่อยมากลับมาที่เมืองปาตาลีบุตรหลังจากเสร็จศึกภายใน
เจ้าชายอโศกก็ยกทัพไปปราบปรามเมืองอื่นๆในชมพูทวีปเพื่อรวบรวมอาณาจักรเป็นแผ่นดินเดียวกันให้เป็นปึกแผ่นเพื่อเสริมสร้างบารมีความเป็นกษัตริย์นักรบผู้ปรีชาของพระองค์เสร็จศึกทั้งปวงแล้วจึงจัดงานปราบดาพิเศษกเป็นพระเจ้าอโศกอย่างยิ่งใหญ่เป็นที่จดจำของชาวแคว้นมคธพระเจ้าอโศกได้แต่งตั้งอัครมเหสีองค์ใหม่เคียงคู่พระองค์คือพระนางอสันทมิตราครองคู่ด้วยกันมาอย่างมีความสุขแต่แล้วภายหลังพระนางอสันทมิตราได้เกิดสิ้นพระชนม์ลงพระเจ้าอโศกเกิดความโทมนัสอาลัยในพระนางอย่างมากจนอีก4 ปีต่อมาพระเจ้าอโศกจึงแต่งตั้งพระนางติสยรักษิตาเป็นอัครมเหสีแทนเป็นที่ปรากฏว่าทรงงามเลิศพระพักตร์น่าเย้ายวนเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าอโศกยิ่งนักภายหลังที่พระเจ้าอโศกปราบดาพิเศษเป็นกษัตริย์อย่างสมบูรณ์ก็ทำศึกแผ่พระบรมเดชานุภาพไปทั่วทุกทิศจนได้รับฉายาว่าจันทาโศกแปลว่าอโศกผู้โหดเหี้ยมการปกครองของพระองค์เสมือนปกครองด้วยกำปั้นเหล็กคัมภีร์อโศกาวทานกล่าวว่าพระเจ้าอโศกเมื่อเสด็จขึ้นครองราชย์ใหม่ๆโดยพระองค์ทรงมีอุปนิสัยที่โหดร้ายอยู่แล้วทรงรับสั่งให้สังหารขุนนางที่กระด้างกระเดื่องจำนวน500 คนและในคราวหนึ่งพระเจ้าอโศกทรงรับสั่งให้บำรุงรักษาต้นอโศกอย่างดีเพราะเป็นต้นไม้ที่มีชื่อเหมือนพระองค์แต่เมื่อพวกนางสนมกำนันไปหักกิ่งและดอกต้นอโศกเล่นเมื่อทรงทราบพระองค์ทรงกิ้วมากถึงกับรับสั่งให้จับนางสนมกำนันเหล่านั้นเผาไฟทั้งเป็นและในคัมภีร์อโศกาวทานยังกล่าวถึงนรกกาไลหรือนรกของอโศกซึ่งสถานที่แห่งนี้เป็นเสมือนแดนประหารที่สร้างโดยพระเจ้าอโศกมหาราชในช่วงที่ยังปกครองแบบเหี้ยมโหดตั้งอยู่ในเมืองปาตาลีบุตรภายนอกดูเหมือนพระราชวังที่สวยงามเต็มไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายห้องทรมานอันโออาได้รับการออกแบบอย่างชันฉลาดเพื่อดึงดูดผู้คนให้เข้าไปข้างในจึงถูกเรียกว่าคุกที่สวยงามแต่ภายในเป็นสถานที่ทรมานอย่างโหดร้ายโดยได้รับแรงบันดาลใจจากนรกในพระพุทธศาสนาเช่นงัดปากนักโทษด้วยเหล็กแล้วเททองแดงเหลวร้อนลงไปในคอเป็นต้นพระเจ้าอโศกมักจะส่งผู้ที่ขัดขวางพระองค์อย่างโหดร้ายมายังสถานที่แห่งนี้โดยมีคีริกะเป็นเพชฌฆาตผู้ดูแลการลงโทษว่ากันว่ามีข้อตกลงระหว่างพระเจ้าอโศกและคีริกะไว้ว่าผู้ใดก็ตามที่เข้าไปในห้องแห่งการลงโทษแม้จะเป็นเพียงผู้มาเยือนโดยบังเอิญก็ไม่ได้รับอนุญาตให้ออกมาอย่างมีชีวิตค่ะจนจุดเปลี่ยนที่ทำให้พระเจ้าอโศกเริ่มศรัทธาในพระพุทธศาสนาคือวันหนึ่งมีพระภิกษุรูปหนึ่งชื่อสมุทรระเดินผ่านมาแล้วบังเอิญเข้าไปในนรกกาไรหรือนรกของอโศกทันทีที่เข้าไปก็ถูกคีริกะจับและบอกว่าผู้ที่มาเยือนสถานที่นี้จะต้องถูกทรมานจนตายแล้วก็นำตัวไปยังห้องทรมานทันทีคีริกะก็เริ่มลงมือแต่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ทำร้ายพระสมุทรระไม่ได้สักอย่างจนในที่สุดก็โยนพระสมุทรระลงไปในหม้อใบใหญ่ที่ต้มด้วยน้ำเดือดแต่ปรากฏว่าของเหลวในหม้อนั้นกลับเย็นลงทันทีพระสมุทรระนั่งสมาธิขัดสมาธิอยู่บนดอกบัวนั้นอย่างสงบคีริกะตกใจมากรีบไปรายงานพระเจ้าอโศกพระเจ้าอโศกได้ยินแล้วก็อยากเห็นด้วยตาตัวเองจึงเดินเข้าไปในห้องทรมานและเห็นภาพที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตพระสมุทรระลอยตัวอยู่กลางอากาศเหนือหม้อใบใหญ่นั้นพระเจ้าอโศกถามว่าท่านเป็นใครพระสมุทรระตอบว่าเป็นศิษย์ของพระพุทธเจ้าและยึดมั่นในธรรมะแล้วก็ตำหนิพระเจ้าอโศกตรงๆว่าพระพุทธองค์เคยทรงพยากรณ์ว่า200 ปีหลังปรินิพพานจะมีราชาพระนามว่าอโศกจะเป็นผู้แจกจ่ายพระบรมสารีริกธาตุให้กว้างไกลและจะทรงสร้างเจดีย์ 84,000 องค์แต่พระองค์ก็หาได้กระทำเช่นนั้นไม่กับสร้างสถานที่นี้ขึ้นมาโดยไม่จำเป็นทำให้คนบริสุทธิ์ต้องทุกข์ทรมานโดยเปล่าประโยชน์กล่าวจบแล้วพระสมุทรระก็จากไปแต่เจ้าอโศกนิ่งคิดได้ว่าพระองค์ไม่ควรสร้างแดนประหารที่เหี้ยมโหดเช่นนี้เลยคีริกะก็ได้พูดเตือนพระเจ้าอโศกว่าข้าแต่พระองค์เคยพระราชทานอำนาจแก่หม่อมฉันว่าใครก็ตามที่ก้าวเข้ามายังสถานที่แห่งนี้แล้วจะมีชีวิตออกไปไม่ได้พระเจ้าอโศกจึงตรัสว่าแม้แต่เรางั้นหรือคีริกะก็ทูลตอบว่า
พระเจ้าค่ะพระเจ้าอโศกจึงรับสั่งถามคีริกะว่าใครเดินเข้ามาในห้องทรมานนี้ก่อนคีริกะต้องยอมรับว่าตัวเองเข้ามาก่อนพระเจ้าอโศกจึงสั่งทหารที่ติดตามมาให้จับคีริกะไปเผาทั้งเป็นแล้วสั่งทุบทำลายวังนรกนั้นทิ้งทั้งหมดในมุมของนักวิชาการแม้จะยังไม่พบหลักฐานทางโบราณคดีที่ยืนยันการมีอยู่ของวังนรกนี้จากการขุดค้นที่ปาตาลีบุตรกลุ่มนักวิชาการจึงมองว่าเรื่องนี้เป็นการขยายความในเชิงตำนานเพื่อเน้นย้ำถึงความยิ่งใหญ่ของการเปลี่ยนแปลงของพระเจ้าอโศกค่ะจนในปีที่ 8 ของการครองราชย์พระเจ้าอโศกได้กรีธาทัพมุ่งหน้าสู่แคว้นกาลิงคะที่อยู่ทางตอนใต้ของแคว้นมคธแถบลุ่มแม่น้ำมหานาทีซึ่งเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารที่บริบูรณ์เมื่อกองทัพของพระเจ้าอโศกเหยียบย่างเข้าสู่ดินแดนกาลิงคะกลองรบก็ดังลั่นขึ้นเป็นสัญญาณว่ามหาสงครามได้บังเกิดขึ้นแล้วพระเจ้าอโศกจอมทัพผู้เกรียงไกรพวกม้ากวัดแกว่งพระแสงดาบนำเหล่าทหารทะลวงโจมตีชาวกาลิงคะที่พยายามป้องกันดินแดนของตนอย่างสุดความสามารถใครผลฆ่าฟันกันอย่างดุเดือดเสียงช้างและม้าศึกร้องลั่นเหล่าทหารที่ถูกคมดาบและลูกศรส่งเสียงร้องครวญครางไปทั่วสนามรบบาดเจ็บล้มตายกันนับไม่ถ้วนการทำศึกโดยปกติของพระเจ้าอโศกที่ไม่ว่าจะบุกเข้าไปในดินแดนใดก็ไม่เคยพบกับความปราชัยแต่เมื่อต้องมาเผชิญกับกองทัพของแคว้นกาลิงคะกับต้องใช้กำลังทหารทุ่มเทเวลาและการบัญชาการที่ยากยิ่งกว่าทัพใดๆโดยชาวบ้านกาลิงคะไม่ว่าจะเป็นสตรีหรือเด็กรุ่นหนุ่มต่างก็ยินดีออกมาสู้ศึกป้องกันแคว้นของตนทั้งสิ้นจนในที่สุดพระเจ้าอโศกได้จับตัวราชาแห่งแคว้นกาลิงคะได้ในสนามรบนั่นเองและพระองค์ถูกตัดสินให้สำเร็จโทษส่วนทหารแคว้นกาลิงคะได้แตกทัพหนีกระจัดกระจายไปคนละทิศละทางบางส่วนที่หนีไม่ทันก็โดนจับเป็นเฉลยถึงนับแสนคนเมื่อศึกสงบลงพระเจ้าอโศกได้ทอดพระเนตรไปทั่วลานแผ่นดินร่างมนุษย์ที่ทำศึกไม่ว่าฝ่ายไหนนอนสิ้นชีพกองทัพกันทั่วเลือดไหลแดงฉานไหลนองไปท่วมเป็นบริเวณกว้างจอมจักรพรรดิรู้สึกสลดพระทัยอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนกับการทำศึกครั้งอื่นๆความสังเวชเกิดขึ้นในพระทัยอย่างท่วมท้นทรงปลดธนูและปล่อยพระแสงดาบในมือลงพร้อมประกาศว่านับแต่นี้ไปเราผู้มีพระนามว่าอโศกจะขอวางดาบและธนูลงและจะไม่ขึ้นม้าศึกเพื่อออกทำสงครามอีกต่อไปภายหลังเสร็จศึกกาลิงคะพระเจ้าอโศกก็ทรงนำทัพกับปาตาลีบุตรมาถึงตรงนี้ก็ขอย้อนกลับไปเล่าถึงนิโครธโอรสของเจ้าชายสุมาณะก่อนนะคะเมื่อนิโครธอายุ7 ขวบพระเถระรูปหนึ่งชื่อมหาวรุณะเห็นว่าเด็กคนนี้มีบุญวาสนาพร้อมแล้วจึงขอให้แม่อนุญาตให้บวชจึงพอปลงผมเสร็จสามเณรก็บรรลุอรหันต์ทันทีวันหนึ่งสามเณรนิโครธออกเดินทางบิณฑบาตผ่านลานพระราชวังพอดีกับที่พระเจ้าอโศกยืนอยู่ที่สีหบัญชรทรงเห็นสามเณรเดินด้วยอินทรีย์สงบใจสงบแต่ต่างจากพวกอาชีวกะที่พระองค์เคยถวายทานแล้วไม่เกิดเลื่อมใสทรงพอพระทัยในอาการสำรวมของสามเณรสั่งให้ทหารไปนิมนต์เข้ามาในวังพระเจ้าอโศกถวายอาหารแล้วขอให้สามเณรแสดงธรรมสามเณรนิโครธจึงแสดงอัปปมาทวรรคในธรรมบทขึ้นต้นว่าความไม่ประมาทเป็นทางไม่ตายความประมาทเป็นทางแห่งความตายพระเจ้าอโศกฟังแล้วเลื่อมใสมากตั้งถวายนิตยพัสค่อยๆเพิ่มจำนวนพระสงฆ์ขึ้นทุกวันจนในที่สุดถวายพัสแก่พระสงฆ์ถึง600,000 รูปตัดพัสของพวกพราหมณ์และนักบวชนอกศาสนาออกหมดสามเณรนิโครธจึงให้พระเจ้าอโศกพร้อมทั้งพุทธบริษัทตั้งมั่นอยู่ในไตรสรณคมและเบญจศีลและนั่นเป็นจุดสำคัญที่ทำให้พระเจ้าอโศกหันมาสนพระทัยในพระพุทธศาสนาอย่างยิ่งประกาศพระองค์เป็นพุทธมามกะพระราชทานทรัพย์เพื่อทำทานทุกวันพระองค์ทรงทราบว่าพระธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงมีถึง 84,000 พระธรรมขันธ์จึงทรงตรัสสินพระทัยว่าจะสร้างวิหารและสถูปบูชาพระธรรมขันธ์ละ1 แห่ง
ให้ครบ 84,000 องค์ทั่วชมพูทวีปพอสร้างเสร็จแล้วก็ทรงเกิดปัญหาทันทีว่าจะเอาพระบรมสารีริกธาตุที่ไหนมาบรรจุให้ครบทุกองค์พระองค์ก็ไม่รู้ว่าพระบรมสารีริกธาตุฝังอยู่ที่ไหนทรงให้รื้อสถูปที่เมืองราชคฤห์ดูก็ไม่พบจึงให้ก่อคืนดังเดิมแล้วก็ทรงเรียกประชุมพุทธบริษัท4คือภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกาถามว่าใครเคยได้ยินว่ามีการฝังพระบรมสารีริกธาตุไว้ที่ใดบ้างในที่ประชุมมีพระมหาเถระผู้เฒ่าอายุถึง120 ปีรูปหนึ่งบอกว่าตอนอายุ7 ขวบบิดาเคยพาไปบูชาสถูปศิลาแห่งหนึ่งแล้วบอกให้จำสถานที่นี้ไว้ให้ดีแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีพระบรมสารีริกธาตุอยู่จริงหรือเปล่าพระเจ้าอโศกให้พระเถระนำเสด็จไปยังสถานที่นั้นพอขุดลงไปก็พบพระบรมสารีริกธาตุจริงๆพร้อมกับแผ่นทองคำที่พระมหากัสสปะจารึกไว้ตั้งแต่ยุคพระเจ้าอาชาติศัตรูว่าพระเจ้าอโศกจะเสด็จมาพบที่นี่แน่นอนพระเจ้าอโศกทรงอ่านแล้วก็ปิติโสมนัสมากจากนั้นก็ทรงอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุออกมาทั้งหมดแบ่งบรรจุลงในสถูป 84,000 องค์ที่สร้างไว้ทั่วชมพูทวีปให้ครบแล้วจัดงานฉลองสมโภชอย่างยิ่งใหญ่ตลอด7 ปี 7 เดือน 7 วันซึ่งเป็นงานเดียวกับที่ต้องนิมนต์พระอุปคุปมาปราบพญามารนั่นเองค่ะสำหรับเรื่องพระอุปคุปช่วงที่ท่านป้องกันงานสมโภชสามารถรับชมได้ในคลิปแยกเรื่องพระอุปคุปได้เลยนะคะมาต่อกันที่เรื่องราวของพระเจ้าอโศกและพระอุปคุปกันต่อนะคะภายหลังจากงานสมโภชพระเจ้าอโศกทรงปรึกษาพระอุปคุปว่าพระองค์ทรงมีศรัทธาตั้งมั่นต้องการไปสักการะยังสถานที่พระพุทธเจ้าเคยเสด็จพระอุปคุปจึงเป็นผู้นำทางพระเจ้าอโศกไปตามสถานที่ทั้ง4 แห่งคือลุมพินีสถานที่ประสูติโคนต้นพระศรีมหาโพธิ์สถานที่ตรัสรู้จากนั้นไปยังป่าอิสิตนะมฤคทายวันสถานที่แสดงปฐมเทศนาและนครกุสินาราสถานที่ปรินิพพานของพระพุทธองค์และที่แห่งนี้พระเจ้าอโศกได้สะเทือนใจจนกันแสงแล้วค่อยๆก้มลงกราบอย่างซาบซึ้งพระเจ้าอโศกทรงพระราชทานทรัพย์เป็นทองแสนตำลึงเพื่อสร้างเจดีย์สถานในแต่ละที่ที่เสด็จจาริกไปพร้อมให้จารึกเสาหินสลักคุณูปการที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ไว้ที่เสาหินนั้นด้วยในสังเวชนียสถานทั้ง4พระเจ้าอโศกทรงมีพระราชศรัทธาต้นศรีมหาโพธิ์ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เป็นพิเศษพระเจ้าอโศกจึงทรงนำเครื่องหอมพวงมาลัยไปวางถวายอยู่ไม่ขาดความเอาพระทัยใส่ต้นศรีมหาโพธิ์นี่เองทำให้พระนางติสยรักษิตามเหสีเกิดความริษยาว่าพระองค์โปรดต้นโพมากกว่าตนเองจึงให้นางทาสีนำน้ำร้อนไปรดที่โคนต้นโพหลายครั้งจนต้นโพเหี่ยวเฉาลงจนพระเจ้าอโศกได้เสด็จมาทอดพระเนตรเห็นต้นโพเหี่ยวเฉาลงก็สลดพระทัยอย่างมากถึงขนาดประชวรหนักทำให้พระนางติสยลักษิตาเกิดร้อนพระทัยขึ้นจึงเข้าไปสารภาพความผิดกับพระเจ้าอโศกถึงสิ่งที่พระนางได้กระทำลงไปเมื่อพระเจ้าอโศกทรงทราบเหตุที่แท้จริงจึงทรงให้อภัยโดยพระองค์พยายามทำให้ต้นโพกลับมาฟื้นดังเดิมถึงกับตรัสสั่งให้รีดนมจากแม่โค100 ตัวเอาน้ำนมนั้นมารดรอบโคนต้นโพทุกวันพร้อมตั้งสัจจะอธิษฐานว่าหากต้นพระศรีมหาโพธิ์ไม่ฟื้นคืนดังเดิมก็จะขอทอดร่างบรรทมไม่ลุกขึ้นอีกพลีชีวิตเพื่อพุทธศาสนาแต่ก็ไม่น่าเชื่อนะคะว่าสิ่งที่น่าอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นในเวลาไม่กี่วันต้นพระศรีมหาโพธิ์ก็ฟื้นคืนมาเขียวขจีดังเดิมและยังมีหน่อต้นโพเล็กๆงอกเพิ่มขึ้นมาอีกด้วยมีเรื่องเล่าว่าพระนางติสยรักษิตาพระอัครมเหสีของพระเจ้าอโศกทรงตกหลุมรักพระโอรสพระองค์หนึ่งของพระเจ้าอโศกคือเจ้าชายกุณาละที่มีรูปโฉมงดงามดวงพระเนตรมันคลับเหมือนกับนกกุณาละในหิมวันตประเทศด้วยวัยของพระนางไม่ห่างจากเจ้าชายกุณาละเท่าใดนักแต่ทรงอยู่ในฐานะพระมารดาเลี้ยงทำให้พระนางหาเหตุในการใกล้ชิดกับเจ้าชายโดยสะดวกเนื่องจากพระเจ้าอโศกระยะหลังหมกมุ่นในทางธรรมจนเกือบจะไม่ได้เหลียวแลพระมเหสีเลยพระนางจึงกำลังเสียดายความสาวที่ต้องร่วงโรยไป
วันหนึ่งเวลาบ่ายที่ตำหนักของเจ้าชายกุณาละพระนางติสยลักษิตาถือโอกาสที่พระชายาของเจ้าชายกุณาละไม่อยู่เสด็จมาหาเจ้าชายโดยลำพังพระองค์เดียวเจ้าชายก็ต้อนรับตามฐานะพระมารดาเลี้ยงพระนางกลับสวมกอดเจ้าชายแล้วทรงวิงวอนขอความรักจากเจ้าชายทรงพิโรธผละพระนางออกไปพร้อมตรัสว่าถ้าหากความประพฤตินี้ล่วงรู้ถึงพระราชบิดาจะมีโทษอาญาและเป็นที่เสื่อมเสียพระเกียรติพระนางติสยลักษิตาก็เสียใจปนพิโรธแล้วเสด็จจากไปนับตั้งแต่นั้นมาพระนางติสยลักษิตาก็เกิดความแค้นมีพระทัยแน่วแน่ที่จะทำร้ายเจ้าชายกุณาละแล้วก็เกิดเหตุบังเอิญขึ้นที่เวลานั้นเมืองตักกศิลาเกิดการกบฏพระเจ้าอโศกจึงทรงรับสั่งให้เจ้าชายยกทัพไปปราบปรามเมื่อเจ้าชายกุณาละได้ยกทัพไปปราบปรามกบฏที่เมืองตักกศิลากลับพบว่าชาวเมืองต่างต้อนรับพระองค์อย่างดีพร้อมกราบทูลว่าที่พวกชาวเมืองเป็นกบฏเพราะขุนนางกดขี่ข่มเหงราษฎรให้เดือดร้อนเพราะต้องเสียภาษีจำนวนมากให้คนเหล่านี้นำไปปนเปื้อนความสุขส่วนตัวชาวเมืองทั้งหลายไม่ได้ต้องการกบฏแต่เพียงต้องการความยุติธรรมเจ้าชายกุณาละจึงได้จัดการปกครองใหม่ได้ถอดถอนขุนนางผู้ทุจริตออกจากหน้าที่และลงโทษตามกฎหมายบ้านเมืองเพื่อมิให้คนอื่นถือเป็นเยี่ยงอย่างต่อไปทรงปกครองไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินโดยธรรมแล้วในเวลานั้นเองพระเจ้าอโศกเกิดอาการประชวรหนักอย่างไม่ทราบสาเหตุพระเจ้าอโศกคิดว่าพระองค์อาจจะสวรรคตลงจึงดำริว่าพระองค์จะมอบราชสมบัติแก่เจ้าชายกุณาละแต่พระนางติสยลักษิตาทูลขอโอกาสในการรักษาพระอาการก่อนพระเจ้าอโศกก็ทรงอนุญาตจากนั้นพระนางก็นำพระอาการไปปรึกษากับหมอหลวงเพื่อให้หมอหลวงจัดยาเสวยตามพระอาการนั้นไม่นานนักพระอาการของพระเจ้าอโศกก็ดีขึ้นและหายประชวรพระเจ้าอโศกจึงทรงตรัสถวายพรแด่พระนาง1 ข้อพระนางจึงกราบทูลว่าต้องการพระราชอำนาจปกครองแผ่นดินเป็นเวลา7 วันเพราะต้องการทราบความทุกข์ยากของพระราชาพระเจ้าอโศกก็อนุญาตเวลาของการแก้แค้นของพระนางก็มาถึงพระนางจึงส่งสารไปยังเมืองตักกศิลาว่าเจ้าชายกุณาละได้กระทำความผิดไว้ในนครปาตลีบุตรเป็นความผิดที่ไม่ควรแก่การให้อภัยดังนั้นโดยพระบรมราชโองการให้ชาวนครตักกศิลาควักในตาของเจ้าชายกุณาละเสียทั้ง2 ข้างเมื่อเจ้าชายกุณาละทราบข่าวร้ายแล้วแต่ไม่อาจขัดพระบรมราชโองการได้จึงทรงตรัสให้ชาวเมืองผู้หนึ่งเป็นผู้ทำหน้าที่ควักในตาของพระองค์พร้อมพระราชทานรางวัลแต่ไม่มีใครกล้าทำสักคนเดียวแต่ทว่ามีบุรุษลักษณะวิกลผู้หนึ่งรับอาสาควักพระเนตรของเจ้าชายกุณาละเขาจึงถูกนำไปเข้าเฝ้าถึงแม้พระชายาของเจ้าชายจะทูลอ้อนวอนสักเพียงใดแต่เจ้าชายก็ทรงห้ามพระนางรับสั่งให้ชายคนนั้นควักพระเนตรข้างหนึ่งมาวางไว้บนพระหัตถ์ของพระองค์เจ้าชายกุณาละเมื่อจับพระเนตรข้างหนึ่งที่ถูกควักออกมาแล้วไว้ในพระหัตถ์แล้วตรัสว่าดวงตานี้เป็นเพียงก้อนเนื้อเป็นที่มาแห่งโรคเป็นสิ่งที่สมมุติว่าเป็นตัวเราเมื่อพิจารณาอยู่อย่างนั้นเจ้าชายก็ได้บรรลุโสดาบันในท่ามกลางสายตาแห่งชาวเมืองเหล่านั้นนั่นเองแล้วรับสั่งให้บุรุษนั้นควักในตาอีกข้างหนึ่งวางไว้บนพระหัตถ์เป็นอันว่าดวงตาของเจ้าชายกุณาละสูญสิ้นไปแต่ดวงตาแห่งโสดาปฏิผลกลับเกิดขึ้นแทนต่อมาเจ้าชายกุณาละทรงทราบว่าการที่พระองค์ต้องเสียพระเนตรนั้นเป็นเหตุจากความเจ็บแค้นของพระนางติสยลักษิตาก็ไม่ได้เจ็บแค้นโกรธเคืองแต่อย่างใดพระองค์กับพระชายาก็เสด็จไปตามชนบทต่างๆส่งเลี้ยงชีพด้วยการขับร้องและดีดพิณแลกเงินและอาหารจนพระชายาของเจ้าชายกุณาละได้อ้อนวอนให้พระองค์เสด็จกลับเมืองปาตลีบุตรเพื่อไปพบพระราชบิดาเจ้าชายกุณาละสงสารพระชายาจึงทรงยินยอมตอนแรกพระเจ้าอโศกเกือบจำเจ้าชายกุณาละไม่ได้แล้วทรงไต่ถามเรื่องราวทั้งหมดเมื่อพระองค์ทรงทราบจึงสลดพระทัยเป็นอย่างมากและทรงพิโรธยิ่งนักเมื่อทรงทราบว่าเป็นฝีมือของพระอัครมเหสีจึงให้พระนางติสยลักษิตาเข้าเฝ้าและจะตัดลงโทษแต่เจ้าชายกุณาละก็ทรงขอไว้ว่า
ต่อให้ประหารพระนางดวงตาของเจ้าชายก็มิอาจกลับคืนมาได้และยังต้องรู้สึกขอบพระทัยที่ทำให้เจ้าชายได้ธรรมจักษุซึ่งเลิศกว่าถึงอย่างนั้นก็ตามพระเจ้าอโศกได้รับสั่งให้นำพระนางติสยรักษิตาไปจองจำในที่คุมขังเพื่อเป็นการลงโทษผู้กระทำผิดและเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่ผู้อื่นต่อไปภายหลังพระนางติสยรักษิตาได้สิ้นพระชนม์ในที่คุมขังนั้นนั่นเองด้วยเหตุที่พระเจ้าอโศกทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเป็นอย่างดีรวมถึงทรงถวายปัจจัยอย่างดีแก่พระภิกษุสงฆ์เสมอมาทำให้มีนักบวชนอกพระพุทธศาสนาปลอมเข้ามาเป็นภิกษุเป็นอันมากเนื่องจากหวังลาภสักการะเมื่อพระแท้และพระปลอมปะปนกันพระแท้จึงตักเตือนความไม่เหมาะสมของพระปลอมจนเกิดเหตุการณ์คณะสงฆ์แตกแยกมีเรื่องทะเลาะกันอยู่เสมอจึงงดทำอุโบสถสังฆกรรมกันนานถึง7 ปีพระเจ้าอโศกจึงทรงดำริว่าจะชำระมลทินให้พระพุทธศาสนาจึงให้จับพระปลอมศึกเสียนับหมื่นรูปและให้ประชุมคณะสงฆ์ผู้มีศีลบริสุทธิ์จำนวน 1,000 รูปสังคายนาพระไตรปิฎกเป็นครั้งที่ 3 ณ วัดอโศการามกรุงปาตลีบุตรโดยมีพระโมคคัลลีบุตรติสเถระเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พระเจ้าอโศกมหาราชเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์และทรงให้การอุปถัมภ์ในการสังคายนาครั้งนี้ที่ทำอยู่ถึง 9 เดือนก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์ภายหลังจากสังคายนาพระธรรมวินัยแล้วพระเจ้าอโศกมหาราชและพระโมคคัลลีบุตรติสเถระเห็นพ้องต้องกันว่าควรที่จะส่งพระสมณทูตไปประกาศพระศาสนายังดินแดนต่างๆจึงได้จัดพระธรรมทูตไปประกาศพระศาสนาถึง 9 สายด้วยกันโดย1 ใน 9 สายนั้นมีพระมหินทะพระราชโอรสของพระเจ้าอโศกที่ออกบวชในพระพุทธศาสนาอยู่ด้วยและต่อมาได้ทรงโปรดให้สังฆมิตราเถรีพระราชธิดาที่ออกบวชเป็นภิกษุณีนำหน่อพระศรีมหาโพธิ์จากพุทธคยาไปปลูกณเมืองอนุราธปุระที่ศรีลังกาพร้อมทั้งให้อุปสมบทแก่เหล่ากุลสตรีในศรีลังกาที่ต้องการออกบวชเป็นภิกษุณีพระเจ้าอโศกโปรดให้มีการสร้างเสาหินทรายขนาดใหญ่ขึ้นมากว่า40 ต้นเป็นเสาหินกลมขนาดใหญ่ที่หัวเสาประจำหลักแกะสลักเป็นรูปสัตว์เช่นราชสีห์ม้าเป็นต้นโดยให้ช่างทำการแกะสลักอักษรข้อความทางธรรมและเรื่องราวต่างๆบนเสาอโศกเพื่อนำไปตั้งประดิษฐานไว้ในสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาทั่วในชมพูทวีปทรงเป็นอัครศาสนูปถัมภกแก่ทุกศาสนาและปกครองไพร่ฟ้าโดยธรรมบ้านเมืองเป็นสุขสืบมาจากพระราชกรณียกิจมากมายที่ทรงบำเพ็ญด้วยหลักธรรมทำให้บ้านเมืองร่มเย็นเป็นสุขพระพุทธศาสนามีความเจริญรุ่งเรืองและแผ่ขยายไปทั่วภายหลังทรงได้รับพระสมัญญานามว่าพระเจ้าธรรมาโศกราชหรือพระเจ้าอโศกผู้ทรงธรรมในช่วงวาระสุดท้ายแห่งพระชนชีพของพระเจ้าอโศกมหาราชจอมจักรพรรดิผู้เกรียงไกรที่ละทิ้งดาบและการทำสงครามมุ่งหน้าเข้าสู่การปกครองด้วยธรรมนำพระพุทธศาสนาแผ่ขยายไปทั่วดินแดนรวมเสวยราชทั้งสิ้น37 ปีภายหลังจากเสด็จสวรรคตเท่ากระดูกของพระองค์ก็ถูกนำไปโปรยที่แม่น้ำคงคาตามราชประเพณีตำนานหนึ่งเล่าไว้ว่าภายหลังจากที่พระเจ้าอโศกมหาราชสวรรคตพระองค์ได้ไปบังเกิดเป็นงูเหลือมเพราะเกิดโทสะจิตขณะทรงสวรรคตเนื่องจากพระองค์ดำริที่จะถวายพระราชทรัพย์ไว้ในพระพุทธศาสนาอีกเป็นจำนวนมากได้มีเหล่าขุนนางทูลทัดทานไว้พระองค์ก็เกิดโทสะขึ้นแล้วสวรรคตขณะจิตยังมีโทสะดวงจิตจึงได้ไปสู่ทุคติภูมิภายหลังพระมหินทะพระโอรสของพระองค์ที่บวชในพระพุทธศาสนาและบรรลุอรหันต์ได้ใช้ยานตรวจสอบดูว่าพระราชบิดาของพระองค์ได้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นใดก็ได้พบว่าพระเจ้าอโศกกลับมาบังเกิดเป็นงูเหลือมนี่เองพระมหินทะจึงได้ไปโปรดพระบิดาและแสดงธรรมเทศนาหลังจากฟังธรรมแล้วงูเหลือมนั้นได้ถือศีลมิได้หากินสัตว์ที่เป็นจนสิ้นชีวิตแล้วดวงจิตของพระเจ้าอโศกมหาราชก็ได้ไปบังเกิดในสวงสวรรค์ด้วยผลบุญที่พระองค์เคยสร้างไว้ในพระพุทธศาสนานั่นเองค่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของพระเจ้าอโศกมหาราชที่เทพเรียบเรียงข้อมูลจากแหล่งต่างๆมาเล่าให้ฟังกันนะคะ
หากมีข้อมูลใดขาดตกบกพร่องไปต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เทพด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในเรื่องถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ